วัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกสีดิบเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับนี่ครับน้ำไหลลงมาจากน้ำตกนี่ครับน้ำตกนะครับน้ำตกสวยงามมากอยากให้ท่านได้มาเที่ยวชมน้ำตกสีดิบนะครับเป็นน้ำตกที่สวยงามนะครับแห่งหนึ่งของเพชรบูรณ์นะครับอากาศเย็นสบายอยากให้ท่านได้มาเที่ยวชมกันที่นี่นะครับมาดูว่าสวยงามอย่างไรน้ำจะตกแล้วมาไหลมาที่นี่นะครับมีป้ายห้ามนะครับมีป้ายห้ามสบายนะครับเอาน้ำกระเด็นมาที่นี่นะครับน้ำแรงมากนะครับวันนี้น้ำไหลเย็นมากนะครับละอองน้ำกระเด็นเป็นท่านมาถึงผู้ถ่ายคลิปนะครับภาพที่ประทับใจมากนะครับน้ำตกสีดิบเย็นจริงนะครับเย็นมากให้พี่น้องได้มาเที่ยวชมกันนะครับเราไหลมาที่นี่นะครับไหลออกไปที่เส้นทางหนึ่งนะครับตอนระยะนี้ห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะครับอันตรายนะครับน้ำแรงมากน้ำตกสีดิบที่เพชรบูรณ์ครับให้พี่น้องได้มาเที่ยวชมกันนะครับนี่ครับไหลมาทางนี้ด้านหนึ่งนะครับเอาน้ำกระเด็นด้านมาที่ผ่านที่ต่ำตอนนี้กระทบกับแสงแดดสวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆสวยงามมากครับมาได้เลยครับตอนนี้นะครับน้ำตกกำลังสวยนะครับน้ำตกสวยอย่างมากนะครับน้ำตกสีดิบน้ำตกกับเป็นกระด้านให้ชมกันนานๆนะครับน้ำตกสีดิบอยู่บริเวณนี้จะเย็นมากนะครับเย็นจริงๆนะครับเย็นมากนะครับวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะมากมายมีเสียงดินดิ่งเลไลนะครับมีสะพานเดินอย่างสวยงามปลอดภัยนะครับมีต้นไม้สูงตั้งงานอากาศเย็นเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และนักท่องเที่ยวอยากให้ท่านได้มาครับอยากให้ท่านได้มาจริงๆ
ลังน้ำมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มากมายตอนนี้นักท่องเที่ยวได้เริ่มมากันแล้วนะครับมาบริเวณนี้นะครับยาวไปถึงนู้นนะครับน้ำตกนี้ก็จะลงไปที่พิษณุโลกนะครับเรียกว่าแม่น้ำเข็กนี่มีนักท่องเที่ยวมาแล้วนะนี่ยูทูบเบอร์ ครับนักท่องเที่ยวมากันแล้วครับ สวยไหม ไปเลยครับไปดูเลยครับสวยครับ ดูตรงนี้ก็เห็น ออกไปแต่ตรงนี้เห็นมากกว่าครับ ตอนนี้ห้ามเล่นน้ำนะครับ มาทางนี้นะครับมีทางเดิน ให้เราได้ชื่นชมนะครับ มีเสียงนกร้อง มีปลารวกนะครับ น้ำไหลมานี่นะครับเย็นอากาศเย็นสบายครับ บริเวณนี้เป็นที่หลบภัยของสปค.เมื่อสมัยปี 2520 ถึง 25 นะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นที่เครื่องบินตรวจการมองไม่เห็น เป็นที่ผลิตเสบียงนะครับ การผลิตข้าวอาหารที่บริเวณนี้นะครับ เงียบสงบนะครับ ทางเดินสะดวกสบายนะครับ มีการปูอิฐนะครับ ให้เราได้เดินอย่างสวยงามนะครับ ตอนนี้เป็นผู้พัฒนาชาติไทยไปหมดแล้วนะครับ เป็นคนไทยด้วยกันหมดนะครับ เป็นคนไทยด้วยกันหมดแล้วนะครับสำหรับน้ำตกพิดิษฐ์วันนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านได้มาชมนะครับ มาเที่ยวเขาค้อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ จบที่เครื่องตำข้าวพลังน้ำครับพลังงานคนนะครับ